สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไปดูมันเล่าของพวกเรานะครับก็เป็นเล่าก่อนเกมระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเจอกับเบอร์ลี่รองบวยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้อีกครั้งครับกับเสื้อตัวนี้ใครอยากเชียร์สเปอร์ชนะสี่นะครับ399 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับสั่งเข้ามาได้หรือว่าใครอยากเชียร์ลิเวอร์พูลชนะสี่หรือจะเป็นทีมไหนก็ได้สั่งเข้ามาได้นะครับเราทิ้งไลน์แอดการสั่งซื้อไว้ให้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเราจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับกดคลิกแล้วก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะชอบทีมไหนเชลซีอาร์เซนอลแมนยูลิเวอร์พูลแมนซิตี้เบอร์นลี่วิลล่าซื้อกันเข้ามาสั่งเข้ามาได้นะครับเราคัสตอมให้แต่ละทีมได้เลยนะครับ SML XL สั่งเข้ามาได้นะครับ399 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับแล้วก็อีกการสนับสนุนพวกเราได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือ QR Code ด้านข้างนี้นะครับก็เปิดแอปธนาคารของท่านนะครับแล้วก็กดสแกน Donate ให้ทิปพวกเราได้5 บาท10 บาทจะกี่สตางค์จะร้อยจะเป็นพันเราก็ยินดีรับไว้ทุกบาททุกสตางค์นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณปาริชัดนะครับที่โดเนทมาให้พวกเราในทริปที่แล้วให้ทริปพวกเรามาให้ชาวไก่ได้เอาไปซื้อทิชชู่ซับน้ำตาแพ้มา4 เกมติดแล้วก็แมตช์นี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะลูกผีลูกคนแค่ไหนเจอเบอร์ลี่บอกเลยว่าเกมนี้แม่งไม่ง่ายเพราะว่าถ้าเบอร์ลี่แพ้คือตกชั้นแม่งสู้ขาดใจแน่นอนนะครับก็เริ่มกันเลยที่เล่าก่อนเกมนี้แต่ก่อนอื่นอย่าลืมร่วมสนุกกับพวกเราได้ก็ทายสกอร์กันเข้ามานะครับใครคิดว่าตัวเองแม่นนะเรื่องทายสกอร์เนี่ยทายเข้ามาได้เลยว่าคู่นี้เนี่ยจะจบด้วยผลอย่างไงนะแล้วก็อย่าลืมทิ้งชื่อไว้ให้พวกเราด้วยนะเขาบอกมาด้วยพวกเราทำอะไรให้ถ้าไม่บอกมาเนี่ยเราก็จะคลางให้หรือกระซิบให้แล้วแต่เราแล้วแต่อารมณ์แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้เราทำอะไรเป็นพิเศษก็คอมเมนต์เข้ามาได้พร้อมกับสกอร์แล้วก็ชื่อนะแมตช์ที่แล้วก็ไม่มีใครทายถูกเนาะแล้วก็ไม่มีใครดูด้วยดูย้อนไปดูกันได้นะย้อนไปดูกันได้เล่าหลังเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ถองไก่ไป4-2ส่วนมากของเราเนี่ยจะเข้ามาดูก่อนเกมนี่แหละหลังเกมก็ถ้าแพ้ก็ไม่ต้องพูดถึงก็ไม่มีใครเข้ามาดูเงียบกิ๊บไปดูกันได้นะครับว่าผมด่าน้าไปยังไงบ้างบ่นน้าไปยังไงบ้างบ่นผู้เล่นไปยังไงบ้างก็ไปย้อนดูกันได้นะครับมาเริ่มเลยก็เป็นสเปอร์เปิดบ้านเจอเบอร์ลี่นะสถิติ A-to-A ทั้ง2ทีมเนี่ยพบกันมาแล้ว17ครั้งเป็นสเปอร์ชนะไป11เบอร์ลี่ชนะ3แล้วก็เสมอไป3ครั้ง5นัดหลังสุดทุกรายการที่ทั้ง2ทีมนี้เนี่ยเจอกันก็ล่าสุดนี้เจอกัน FA คัพนั้นสเปอร์ชนะไป 1-0 แล้วก็ในบอลลีกเนี่ยนัดแรกเนี่ยสเปอร์ชนะไปได้ 5-2 นะเกมนั้นนี่ซอนกดแฮตทริกไปแล้วก็ถัดมานี่ก็เป็นสเปอร์ชนะ 1-0 แล้วก็ไปเยือนเนี่ยปี 2022 เนี่ยก็สเปอร์ก็แพ้เบอร์ลี่ไป 1-0 ปีก่อนหน้านั้นก็สเปอร์ก็ชนะไปได้ 1-0 นะครับมาถึงสถิติ 5 นัดหลังของเบอร์ลี่เนี่ยเก็บชัยไปได้แค่1 นัดเท่านั้นเองล่าสุดก็ไปแพ้นิวคาสเซิล 4-1 ไปกล้าเสมอแมนยูถึงในบ้านเขาเนี่ย 1-1 แล้วก็ถล่มเชฟยู 4-1 เสมอไบรตัน 1-1 แล้วก็แพ้เอเวอร์ตัน 1-0 นี่นะฟอร์มเบอร์ลี่เนี่ยช่วงหลังนี่ก็เรียกได้ว่าดีขึ้นเนาะ5 นัดหลังสุดนี่เก็บได้5 แต้มเนาะทำให้นัดสุดท้าย2 นัดสุดท้ายเนี่ยมีลุ้นเพราะว่านัดนี้เจอสเปอร์นัดสุดท้ายเนี่ยไปเบียดกับฟอเรสต์ถ้านัดนี้ชนะสเปอร์ได้เนี่ยนัดสุดท้ายนี่มันแน่แต่ข้อแม้คือต้องชนะให้ได้แล้วเพราะว่าเสมอก็ไม่ได้เพราะว่าตามหลังฟอเรสต์5 แต้มใช่แล้วก็มาสถิติของการทำประตูของเบอร์ลี่เนี่ยเป็น Open Play เนี่ย29 ลูกคิดเป็นเฉลี่ยเนี่ย 74% แล้วก็ได้ประตูจากเซตพีซเนี่ย5 ลูกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย 13% ได้ประตูจากลูกโทษเนี่ย3 ประตูคิดเป็นเฉลี่ย 8% ได้ประตูจากการ Counter Attack เนี่ย1 ลูกแล้วก็จากการทำเข้าประตูตัวเอง1 ลูกแล้วก็การเสียประตูของเบอร์ลี่เนี่ยเสียจาก Open Play ไป47 ลูกคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 64% เสียจากเซตพีซ16 ลูกคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 22% แล้วก็เสียจุดโทษไป6 ลูกทำเข้าประตูตัวเอง3แล้วก็เสียประตูจาก Counter Attack เนี่ย2 ลูกเท่านั้นนะมาถึงสถิติสำคัญของเบอร์ลี่ Goal per match เนี่ยเบอร์ลี่อยู่อันดับ18ยิงเป็น 1.1 ลูกเกือบบวยอะแล้วก็การครองบอลเฉลี่ยเบอร์ลี่อยู่อันดับ12อยู่ที่ 47%
goal conceded per match เนี่ยเสียประตูเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยอยู่อันดับ18อยู่ที่ 2.1 ลูกต่อเกมแล้วก็ช็อตon target เนี่ยยิงเข้ากรอบเนี่ยเบอร์ลี่อยู่อันดับ18อยู่ที่ 3.8 ครั้งต่อเกมเท่านั้นเลยเนี่ยแล้วก็คลีนชีทเนี่ยเบอร์ลี่เก็บคลีนชีทไปได้2เกมเท่านั้นเองโอ้ใครวะโดนอยู่อันดับ18ของลีกแล้วก็บิ๊กแชมป์เนี่ยเบอร์ลี่อยู่อันดับ20คือสร้างโอกาสสำคัญในฤดูกาลนี้แค่57ครั้งเท่านั้นเองนะในขณะที่อันดับ1เนี่ยเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยสร้างโอกาสสำคัญ119ครั้งโอ้โหต่างกันเท่าตัว interception per match เนี่ยเบอร์ลี่อยู่อันดับ18 interception ต่อเกมเนี่ย 7.3 ครั้งเท่านั้นแล้วก็ successful tackle per match เนี่ยอยู่อันดับ18เช่นเดียวกันอยู่ที่9ครั้งต่อเกมโดยที่อันดับ1เนี่ยเป็นสเปอร์อยู่ที่12ครั้งโอ้โหนะมาถึงสถิติสำคัญของสเปอร์กันบ้างสเปอร์5นัดหลังสุดก็เก็บได้แค่3แต้มก็คือนัดล่าสุดต้องย้อนไปสักพักนึงเดี๋ยวขอนึกก่อนชนะใครวะชนะฟอร์เรสต์ 3-1นั่นคือนัดสุดท้ายที่นะคือย้อนไปเมื่อ5นัดที่แล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็แพ้นิวคาสเซิล 4-0 แพ้อาร์เซนอล 2-3 คาบ้านแล้วก็แพ้เชลซี 2-0 แล้วก็ล่าสุดแพ้ลิเวอร์พูล 4-2 คือถ้านับตารางคะแนนเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยสเปอร์อยู่อันดับ19ของลีกนะเก็บได้แค่3แต้มอันดับสุดท้ายคือเชฟยูที่แพ้รวดทุกนัดน่ะเนี่ยคือ5นัดหลังสุดของสเปอร์เนี่ยแย่มากแต่ก็อย่างที่เคยบอกไปครับว่าไอ้4นัดเนี้ยมันแพ้ได้เพราะเจอบิ๊กทีมทั้งนั้นเลยนิวคาสเซิลไปเยือนนิวคาสเซิลแพ้อาร์เซนอลเนี่ยแพ้เชลซีแพ้ลิเวอร์พูลเนี่ยมันแพ้ได้เข้าใจได้นะครับแล้วก็สแตทของการทำประตูและการเสียประตูของสเปอร์ในซีซั่นนี้นะครับก็คือได้จากลูกโอเมนเพลย์เนี่ย48ลูกคิดเป็น 70% นะครับแล้วก็ได้ประตูจากลูกเซตพีซเนี่ยเป็นอันดับต่อมาก็คือได้ไปแล้ว11ลูกเป็น 16% ของซีซั่นนี้คู่แข่งนำเข้าประตูเอง5ลูกเป็น 7% แล้วก็การ counter attack สเปอร์ได้เพียงแค่3ลูกเท่านั้นในซีซั่นนี้แล้วก็ได้ลูกโทษ2ลูกเท่านั้นในซีซั่นนี้นะครับส่วนการเสียประตูเนี่ยเสียประตูจากโอเมนเพลย์เนี่ยเยอะที่สุดเสียไป30ประตูด้วยกันคิดเป็น 52%รองลงมาคือเซตพีซเสียไปแล้ว14ประตูเพราะ14ประตูเนี่ยเรียกได้ว่าครึ่งนายแองบอกว่าเพราะเสียไปแค่14ลูกไงเลยไม่เป็นปัญหาสำหรับสเปอร์นะครับแล้วก็เสียลูกโทษไปแล้ว6ประตูโดนเคาน์เตอร์แอทแทคไป5ประตูแล้วก็ทำเข้าประตูตัวเองไป3ประตูนะครับนี่คือสถิติได้ประตูและเสียประตูของสเปอร์ในซีซั่นนี้นะครับแล้วก็มาที่สแตทที่น่าสนใจของสเปอร์กันบ้างโกลเพอร์แมตช์เนี่ยสเปอร์ตกลงมาอยู่ที่7แล้วได้ประตูโดยเฉลี่ยต่อแมตช์เนี่ย2ประตูท้วนนะครับแล้วก็เสียประตูต่อแมตช์เนี่ยก็ลงไปอีกอยู่อันดับ11ของลีกเสียไป 1.7 ประตูโดยเฉลี่ยนะครับแล้วก็การครองบอลเนี่ยสเปอร์ขึ้นมาเป็นอันดับที่2อยู่ที่ 61.8% รองจากแมนซิตี้นะครับแล้วก็เก็บคลีนชีทไปได้6นัดอยู่อันดับ13ของลีกแล้วก็ช็อตออนทาร์เก็ตเพิ่มแมตช์เนี่ยสเปอร์อยู่อันดับ7ของลีกที่ 5.5 ครั้งต่อแมตช์การสร้างโอกาสสำคัญสเปอร์อยู่ที่7สร้างไปแล้ว95ครั้งนะครับแล้วก็การจ่ายบอลสำเร็จของสเปอร์ในซีซั่นนี้อยู่อันดับ3ของลีกอยู่ที่ 514.4 ครั้งนะครับแล้วก็การวางบอลยาวเนี่ยสเปอร์ก็เช่นเดิมอยู่อันดับสุดท้ายของลีกอยู่ที่ 16.2 ครั้งต่อเกมเท่านั้นเองแล้วก็การครอสเนี่ยก็อยู่เท่าเดิมอยู่อันดับ17ของลีกอยู่ที่ 3.5 ครั้งต่อแมตช์แล้วก็การแท็กเกิลสำเร็จเนี่ยที่บอกไปสเปอร์อยู่อันดับ1ของลีกอยู่ที่12ครั้งท้วนนะครับนี่คือสแตทที่น่าสนใจของสเปอร์มาที่ความพร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีมในเวลานี้นะครับก็ฝั่งสเปอร์ก็ตัวเจ็บพวกนี้คือปิดซีซั่นไปแล้วโซโลมอนเดวี่อุโดกีเดวิสซาซิยงติโมแวนเนอร์ก็เรียกได้ว่าปิดซีซั่นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนที่เบอร์ลี่นะครับเบอร์ลี่ก็มีอาร์รัมซี่นี่ที่น่าจะจบฤดูกาลเหมือนกันนะแล้วก็อามีนพาวดาคีจอร์แดนเบเยอร์ก็แฮมฟริงก็น่าจะจบฤดูกาลไปแล้วลูค่าฟอริโอโชอีตัวนี้ก็ยังดาวอยู่นั่นแต่คิดว่าไม่น่าจะได้ลงในเกมนี้นี่ตัวสำคัญเหมือนกันนะแล้วก็นาธานเรดมอนด์นะก็2คนนี้นี่ต้องลุ้นว่าเกมนี้เนี่ยจะลงได้หรือเปล่าก็ถ้าไม่ลงนัดนี้ก็ไปลุ้นบทกับฟอเรสต์แต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะนัดสุดท้ายมาถึงผู้เล่นสำคัญของทั้ง2ทีมมาเริ่มที่เบอร์ลี่ก่อนก็ไลน์ฟอสเตอร์ยิงไปทั้งหมดเป็นกอบเป็นกำเลย5ลูกรองลงมาจากขอบบรุนลาซัน5ลูกเช่นเดียวกันแล้วก็แซกกี้อัมดูนี่
ยิงไป5ลูกยิงกันแค่5ลูกกันนะ เฉลี่ยกันยิงเบอร์ลี่แล้วก็แอสซิสต์นี่ดาราโอเช4ลูกโจฮันเบิร์กกุดมอนสัน3ลูกแล้วก็จอร์จคันเลน3ลูกนะครับเช่นเดียวกันเนาะก็มาที่ฝั่งสเปอร์ก็ดาวซันโบก็เหมือนเดิมซอนฮึงมิน17ประตูนะครับเป็นริชาร์ลิสัน11ประตูคูลูเซฟสกี้6ประตูแอสซิสต์ก็เป็นซอนฮึงมิน9ประตูแล้วก็แบรนดอน จอห์นสันขึ้นมาอยู่ที่8ประตูนะครับแล้วก็ปอโรกับเมดิสันเท่ากันที่7ประตูนะครับส่วนคนที่มีส่วนร่วมกับประตูเยอะที่สุดของสเปอร์ก็ยังคงเป็นซอนฮึงมินอยู่มีส่วนร่วมกับประตูของสเปอร์ในซีซั่นนี้ไปแล้ว26ประตูด้วยกันนะครับนี่ขนาดเงียบๆหายไปนะ3-4 เกมล่าสุดเนี่ยมาที่ความน่าจะเป็นของเกมนี้อ่ะมาเริ่มที่โอ๊ก่อนเลยคือผมมองว่าเกมเนี้ยอาจจะไม่ง่ายเหมือนในครึ่งซีซั่นแรกที่สเปอร์บุกไปกดมา 5-2 ผมเลยมองว่าเกมนี้เพราะว่าเบอร์ลี่ต้องหนีตายอย่างหนักแต่ก็มีอีกนัยยะหนึ่งคือถ้าเบอร์ลี่มาบุกหรือเบอร์ลี่เล่นแบบเดิมเนี่ยเบอร์ลี่ก็จะโดนแบบเดิมเพราะเบอร์ลี่ดูจากสแตทหลายๆอย่างแล้วก็หมายที่แล้วได้ดูฟอร์มที่เจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยคือสู้นะมันสู้ครองบอลสู้แต่คุณภาพของนักเตะมันไม่ถึงระดับพรีเมียร์ลีกต้องพูดแบบนี้มันเลยทำให้แผนของคอมพานีอ่ะมันดีนะแต่ว่าคุณภาพนักเตะมันสู้เขาไม่ได้แล้วก็ไม่มีการเติมนักเตะเพิ่มขึ้นมาคลั่งทุ่มซื้อนักเตะเพิ่มขึ้นมาก็เลยคิดว่าเกมเนี้ยสเปอร์น่าจะเอาชนะไปได้แต่ที่สำคัญสเปอร์ต้องไม่ประมาทสเปอร์ต้องดูว่าเขาจ่ายบอลกันยังไงไอตัวที่น่ากลัวของเบอร์ลี่เนี่ยโอ้มองก็คือไอแบ็คนี่แหละไอแอสเซนซิยองอะไรสักอย่างเนี่ยของเบอร์ลี่เนี่ยไอตัวเนี้ยน่าสนใจคือถ้าเป็นไม่ได้เบอร์ลี่ตกชั้นซื้อขึ้นมาเป็นอะไรได้แอสซิยองเนี่ยใช้ได้เลยใช้ได้ผมมองว่าใช้ได้เติมเกมลุกดีแต่เกมรับเขาก็ไม่ค่อยเอาอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่วนอีกคนนึงเนี่ยที่โอมองว่าใช้ได้ผู้รักษาประตูมูลิชเหนียวใช้ได้นะก็เป็นผู้รักษาประตูที่ดีเลยแต่ปัญหาของเบอร์ลี่ก็คือการจบสกอร์ไม่ครองบอลได้แต่ไม่มีจังหวะที่จบไม่มี big chance create ไม่มีอะไรขึ้นมาเนี่ยสเปอร์ต้องเอามุมนี้มาเล่นแล้วก็อีกมุมนึงที่น่าสนใจของสเปอร์ใครจะยิงแบ็กซ้ายกองกลางใครจะยืนอยากเห็นสิ่งที่โอ้อยากเห็นอะโรเชลโซเบนนันคูแมดดิสันลงคู่กับ3ตัวเนี้ยแบ็กซ้ายเอาดากูซินมายืนไหมลองดูคนหลายคนมองว่าสคริปต์เล่นดีแต่กลับกันโอ้กลับมองว่าสคริปต์อะเล่นได้เพราะว่าลิเวอร์พูลอะผ่อนเกมลงไปแล้วลิเวอร์พูลได้ 4-0 ถ้าลิเวอร์เปลี่ยนตัวออกแล้วบอลเลยกลับมาที่โมเมนตัมของสเปอร์ลิเวอร์เลยไม่ได้บุกเท่าไหร่ซาร่าเลยไม่ได้แผงนิดเท่าไหร่ผมมองว่าอย่างนั้นนะโอ้เลยอยากเห็นดากูซินลงหรือไม่ก็โยกเอาฟันเดอร์เฟนแต่ไม่อยากเอาฟันเดอร์เฟนมาเล่นแบ็คจะได้ของเอาดากูซินลงไปยืนดูหรืออะไรที่ไม่ใช่เอเมอร์สันรอยัลอ่ะลองดูมันน่าจะดีกว่านี้ลองให้โอกาสดากูซินยืนดูซิอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะเป็นผลที่ดีแล้วก็หน้าเป้าลิชาเถอะซอนเล่นทางซ้ายเล่นริมเส้นมีประโยชน์กว่าเล่นหน้าเป้าเยอะมากมีพื้นที่ให้ซอนลากเลี้ยงให้ซอนได้กินตัวจอห์นสันกินตัวเนี่ยไอ้3ตัวเกมรุกเนี่ยเร็วๆทั้งนั้นเอาให้เป็นประโยชน์การวางบอลของ3กองกลางที่ดีทั้ง3คนเนี่ยทั้งเบนนันคูทั้งโรเชลโซทั้งแมดดิสันเนี่ยจ่ายบอลได้ดีทั้ง3ตัวเอามาให้เป็นประโยชน์ฉะนั้นเกมรับเนี่ยเอาดากูซินเอาโรเมโลเอาฟันเดอร์เฟนเพราะว่า3ตัวเนี้ยเอาเกมลุกของเบอร์ลี่อยู่แล้วปอโลดันขึ้นไปเลยเนี่ยว่าอยากเห็นแบบนี้น่าจะสนุกแชร์ถึงนะหน่อยลองจัดแบบนี้ให้ดูสักเกมนึงนะลองเปลี่ยนแผนบ้างลองปรับบ้างขี้เกียจด่าแล้วจริงๆน่าจะลองแผนอะไรใหม่ๆลองผู้เล่นลองระบบลองอะไรที่จะเตรียมเผื่อไว้ฤดูกาลหน้าเนาะหลายๆทีมเลยอย่าเล่นหน้าเดียวมันคู่แข่งเขาจับทางได้แล้วเราดูสเปอร์ทุกเกมอ่ะเราเป็นแฟนบอลเราดูอ่ะและไอ้ฝั่งตรงข้ามเขาเป็นโค้ชอ่ะมันคืออาชีพเขาอ่ะเขาดูเขาศึกษาวิเคราะห์เพย์แบ็กแล้วเพย์แบ็กอีกดูว่ามันเล่นยังไงมันบุกยังไงมันขึ้นเกมยังไงพื้นที่มันออฟผู้เล่นออฟเดอะบอลมันวิ่งกันยังไงมันเล่นกันแบบนี้เขาดูละเอียดอยู่แล้วฉะนั้นเอาหน่อยนะลองปรับดูเจอเบอร์ลี่มันไม่น่าจะยากขนาดนั้นน่ะลอง
ผู้เล่นใหม่ๆดูน่าจะดีกว่านี้โอเคเอามาฝั่งพี่นะความคิดเห็นส่วนตัวพี่ว่าเกมนี้ไม่น่าจะเป็นเกมที่ยากสำหรับสเปอร์เท่าไหร่หรอกเบอร์ลี่เนี่ยถึงมันจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วอะคือเกมนี้เบอร์ลี่ก็จังไงก็ต้องสู้สุดๆอะเพราะว่าเกมนัดสุดท้ายมันมีความหมายมากมีโอกาสเบียดลุ้นชนะฟอเรสต์ได้อะคือมีโอกาสสามารถเก็บแต้มจากฟอเรสต์ได้เกมนี้เลยต้องเน้นสุดๆแต่ว่าด้วยศักยภาพนักเตะด้วยประสิทธิภาพของนักเตะมันสู้ไม่ได้จริงๆอะเราดูเบอร์ลี่มาหลายๆนัดเบอร์ลี่ก็เล่นอยู่แผนเดิมเหมือนกันก็บิวอัพจากแดนหลังจากผู้รักษาประตูขึ้นมาคือเล่นเหมือนอารมณ์ทีมใหญ่ๆแมนซิตี้ที่สมัยที่คอมพานีเคยเล่นด้วยใช่เราก็จะเห็นหลายๆเกมที่เบอร์ลี่โดนตั้งแต่เนี่ยแหละบิวอัพนี่แหละมันก็จะโดนแบบเนี้ยเพราะว่าต่อให้แผนมึงดีแค่ไหนแต่เจอทีมที่มาเพรสแบบเจอเกรดผู้เล่นที่มันต่างกันแล้วเป็นเพรสแบบสเปอร์ด้วยแล้วเนี่ยพี่ว่าเบอร์ลี่เอาไม่อยู่หรอกถ้าเบอร์ลี่มีมุมที่จะพอพลิกได้เนี่ยพี่มองว่ามีตัวหนึ่งที่น่าจะเป็นตัวแสบของเบอร์ลี่คือเนี่ยโอโดแบนตัวนี้เนี่ยหลายๆนัดเนี่ยโอโดแบนนี่แม่งแย่งบอลยากมากๆแล้วก็เป็นตัวสร้างสรรค์เกมชั้นดีของเบอร์ลี่เลยแล้วก็ดันมาอยู่ฝั่งขวาด้วยแล้วไปเจอฝั่งซ้ายของสเปอร์ซึ่งไม่รู้ว่าใครจะลงใช่ให้พี่เดานะถ้าแอนก็คงให้โรยัลลงนั่นแหละเพราะว่าเกมนี้มันเอาจริงๆพี่ว่าสเปอร์แทบไม่ต้องตั้งรับเลยสเปอร์คงจะใส่อย่างเดียวตามสไตล์แล้วด้วยแล้วก็ไปเจอทีมเล็กด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเบอร์ลี่เนี่ยมันไม่ใช่เก็บบอลที่มาพาสเดอะบาซ่าว่ามันเป็นบอลที่บอลบุกแล้วบอลแรกแล้วพี่ก็คิดว่าแอนคงใช้โรยัลแน่นอนแล้วถ้ามันมีโอกาสสวนกลับเบอร์ลี่ถ้ามีโอกาสสวนกลับเจอโอโดแบนเนี่ยพี่ว่าเกมนี้สนุกแน่ถ้าโรยัลเจอโอโดแบนแต่อยู่ที่ว่าเบอร์ลี่เนี่ยจะสามารถฉกฉวยโอกาสที่จะมีโอกาสเคาน์เตอร์กับสเปอร์ได้หรือเปล่าแต่พี่ยังมองว่าไม่มีมุมไหนเลยที่เบอร์ลี่จะชนะอยู่ที่จะโดนกี่ลูกถ้าในกรณีที่ว่าสเปอร์ไปแพ้เบอร์ลี่นะว่าแอนก็จะต้องพิจารณาอย่างยิ่งยวดแล้วล่ะเพราะพี่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบสเปอร์น่าจะเรียกความมั่นใจเป็นเกมกระชับตีนก่อนเจอเรือก่อนเจอแมนซิตี้เป็นเกมที่กระชับตีนกระชับแข้งของผู้เล่นของสเปอร์แล้วเบอร์ลี่ก็อยู่ในช่วงที่มันถึงมันจะฟื้นแต่ว่ามันเป็น2 นัดสุดท้ายแล้วนะมันไม่ไหวแล้วหลายๆทีมเห็นแล้วมันเร่งไม่ขึ้นมันเหนื่อยมากโอ้มันใช้ร่างกายมันหนักมากเนี่ยแล้วเบอร์ลี่แม่งเล่นอย่างเงี้ยทุกเกมบิลด์อัพเล่นใช้บอลอินเทนส์ใช้บอล aggressive เนี่ยใช้บอล pressing ด้วยพี่ว่าเอาไม่อยู่ก็ฟันธงลงสกอร์ไปได้เลยว่าพี่ว่าเกมเนี้ยสเปอร์น่าจะเคี้ยวหมูขนมกรุบไปสัก 3-1คิดว่ายังมีมุมที่สเปอร์น่าจะโดนบ้างจากไอโรยัลเนี่ยแหละผมมองว่าสเปอร์น่าจะยิงได้เยอะเพราะเบอร์ลี่หลังนันสูงโอ้คิดว่าสเปอร์น่าจะยิง 4-1 ในมุมของโอ๊กนะแต่ว่าเสียประตูแน่ๆแหละขึ้นอยู่ว่าจะเสียตอนไหนจะเสียก่อนสเปอร์นี่แทบน่าจะไม่เก็บคลีนชีทหลังๆนี่น่าจะน้อยมากเลยนะ5 นัดหลังสุดที่เราเห็นเลยว่าไม่มีเพราะแม่งแพ้มา4 นัดแล้วงั้นไปก็โดนจำไม่ได้เลยสเปอร์เก็บคลีนชีทล่าสุดที่จำได้นะชนะวิลล่า 4-0 นั่นคือคลีนชีทนัดล่าสุดที่จำได้แต่ถ้าใครมีอัปเดตกว่านั้นก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับคิดว่าเป็นยังไงแล้วก็อย่าลืมครับคิดเห็นกับเกมนี้เป็นยังไงคอมเมนต์ทายสกอร์เข้ามาได้และระบุหน่อยกิจกรรมสนุกของพวกเราอยากให้พวกเราทำอะไรกูอยากจะเต้นแล้วเกินเนี่ยก็นำขั้นตัวทายกันเข้ามาได้ถ้าคิดว่าแม่นแต่เท่าที่เราทำกันมานี่น่าจะนับครั้งได้นะว่าใครถูกแล้วก็ทายกันเข้ามาเหอะอยากเต้นแล้วก็มีอัปเดตข่าวซื้อขายสเปอร์นิดๆหน่อยให้ฟังกันก็ตอนนี้อย่างที่บอกไปว่ามีข่าวกับกองหน้าเยอะมากแล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกคนนึงก็คือของเจนัวอีกแล้วหรือของโบโลญญาสักอย่างเนี่ยเป็นกองหน้าชื่ออะไรไม่รู้ยังจำไม่ได้เลยอะไรสกู๊ดมูนเส้นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยของไอเซเรียอาเนี่ยก็น่าจะเป็นดีลจากพาร์ติซี่อีกแล้วเป็นดีลจากพาร์ติซี่แนะนำเรคคอมเมนต์ใหม่อีกแล้วแน่นอนแล้วก็มีข่าวกับล่าสุดเลยกับเอเซ่ของพาเลสเนี่ยมีข่าวกับเอเซ่ว่าแต่อันเนี้ยสักพักแล้วนะแต่เหมือนมีจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นว่ามีการเชิญพ่อแม่เอเซ่มาดูบอลที่สนามด้วยมีอะไรพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าดิวเนี้ยน่าจะเป็นดิวที่โอเคแต่ในความรู้สึกโอ๊กนะโอ๊กอยากได้โอลิเซ่มากกว่าโอ๊กรู้สึกว่าโอลิเซ่เนี่ยจี๊ดจ๊าดกว่าเอเซ่แต่เอเซ่เนี่ย
มันมีโฮมโกลนมันเป็นสัญชาติอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแต่เอามา2 คนเลยก็ได้แต่ที่โอ๊คห่วงอย่างหนึ่งคืออาการบาดเจ็บใช่ก็ถึงบอกว่าพี่หนึ่งบอกให้เอามา2 คนเนี่ยเพราะว่าอีกคนนึงเจ็บอีกคนนึงหายอีกคนนึงหายอีกคนนึงเจ็บแล้วสลับกันอย่างนี้แหละมันเจ็บพร้อมกันด้วย ถ้าเจ็บพร้อมกันแล้วก็โดนไปแต่ที่โอลิเซ่เนี่ยหลายๆทีก็จ้องมองนั้นรวมถึงลิเวอร์พูลด้วยรวมถึงแมนซิตี้ด้วยโอ้ไลนอนด้วยใหญ่ใช่คือมองว่าโอ๊คชอบโอลิเซ่มากกว่าแล้วก็มีข่าวว่าน้าเนี่ยจะลบผู้เล่นเยอะเหมือนกันหนึ่งในนั้นก็คือเบนเดวิสที่มีข่าวว่าจะโลแล้วมองว่าอีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นไพเบียที่น้าไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็อาจจะมีปัญหาแต่ก็ไม่แน่ใจว่าดากูซินเนี่ยมีปัญหาแค่ไหนเพราะว่าเขาไม่ได้ลงเลยแล้วก็มีริชาร์ลิซอนด้วยนะเห็นบอกว่าเนี่ยจะ listen to offers นะข่าวจากแมตต์ลอนี่ก็เป็นเทียร์ 1นักข่าวเหมือนกันก็ต้องติดตามกันดูเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะทำเนี่ยแหละนักเตะอัปเดตนักเตะซื้อขายเข้าออกของทั้งสเปอร์ของทั้งลิเวอร์พูลแล้วของทีมสำคัญด้วยในช่วงที่ไม่มีวันเตะที่ช่วงที่จบฤดูกาลคาบเกี่ยวระหว่างยูโรเนี่ยหลังจากยูโรเราคงได้ทำอัปเดตข่าวซื้อขายของผู้เล่นเยอะหน่อยเพราะว่าหลังจากยูโรเนี่ยก็จะเริ่มแล้วขยับแต่ละทีมก็คงขยับเพราะว่ายูโรเนี่ยก็เป็นทัวร์นาเมนต์แจ้งเกิดของหลายๆคนนะซุปเปอร์สตาร์อาจจะมีการบิ๊กดีลเกิดขึ้นแล้วก็บิ๊กดีลหนึ่งที่น่าสนใจในซีซั่นนี้จับตาดูเอ็มบัปเป้ให้ดีว่าเอ็มบัปเป้จะจบลงที่ไหนมาแน่หรือเปล่ามาแน่นอนมาสเปอร์มาลิเวอร์พูลแลกกับนูนเยสเอาไปเลยนูนเยสก็มีข่าวมาส่งมาอะไรจะเอานะเคยเล่าไปแล้วในช่วงตอนที่ลิเวอร์พูลว่ามีข่าวว่าบาร์ซ่าจะเอาเขาจะไปแทนเลวานก็เดี๋ยวลองดูนะก็ประมาณนี้นะครับมีข่าวอัปเดตอะไรก็มาอัปเดตในคอมเมนต์พวกเราได้นะครับเพราะว่าในตอนที่คลิปลงอาจจะมีอัปเดตที่เป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้ก็มาคอมเมนต์แลกกันแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันกับเล่าหลังเกมนี้แล้วก็ยังมีอีก2คลิปเล่าก่อนเกมทั้งบิ๊กแมตช์แมนยูอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลเจอกับวิลล่านะครับก็ฝากเอาใจช่วยลิเวอร์พูลกันด้วยชาวสเปอร์รู้ว่าไล่ไม่ทันแต่ก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเลยเว้ยชนะเบอร์ลี่วิลล่าแพ้ลิเวอร์เรายังตาม4 แต้มเรายังมีอีก2เกมก็ลุ้นให้วิลล่าแพ้อีก2เกมที่เหลือเราก็ยังมีลุ้นอยู่มีลุ้นครับก็ประมาณนี้ครับเจอกันในคลิปหน้าเราไปดูมาเล่าขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ